สวัสดีครับดีไซน์ฟันวันนี้ผมมาอยู่ที่ Hachi Service Apartment ในลาดพร้าวซอย3แยก3นะครับที่นี่เป็น Service Apartment ที่มีความน่าสนใจตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะฮะที่ยืนอยู่นี่นะฮะเป็นน้องวินครับสถาปนิกจาก Octane Architect และ Ball Architect ครับให้วินเล่าให้ฟังหน่อยว่าแนวคิดที่มาที่ไปของโครงการนี้เนี่ยทำไมด้านหน้ามันถึงมีฟาสาดหน้าตาแบบนี้จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยครับในซอยเนี้ยก็จะมีอพาร์ตเมนต์อยู่พอสมควรครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยราคายังไม่สูงมากอย่างตอนที่ผมมาดูที่ใหม่ๆเนี่ยพี่เจ้าของเขาบอกว่าเขาซื้อมาวาละ120,000ครับแต่ว่าในทุกวันนี้ครับมันกลายเป็น150,000 180,000หรือ200,000ไปแล้วขึ้นเยอะเลยดังนั้นคือความน่าสนใจก็คือว่าเราจะทำยังไงให้มันคุ้มทุนเราก็เลยใช้งานดีไซน์เนี่ยครับเข้ามาเป็นตัวเพิ่มมูลค่าครับให้คนอยู่เนี่ยอยู่ในห้องที่เล็กเท่าเดิมนี่แหละแต่กลับรู้สึกอิ่มเอมใจหรือรู้สึกพอใจมากขึ้นหรืออบอุ่นมากขึ้นยินดีที่จะจ่ายในราคาที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่พอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอพาร์ตเมนต์ทั่วไปก็จะมีชุดชั้นในตากอยู่มีคอยร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันระเกะระกะอยู่ซึ่งโดยทั่วๆไปเขาก็พยายามกันแล้วนะครับอพาร์ตเมนต์ทั่วๆไปก็จะตอบโจทย์ด้วยระแนงไม้เทียมระแนงเหล็กซึ่งมันก็จะดูแข็งๆเหมือนกับคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเงี้ยครับผมไม่รู้สึกว่าไอเชฟจั่วๆเนี่ยครับเป็นอะไรที่ซิมเพิลแล้วทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายว่ามันคือบ้านเหมือนอยากแบบเด็กเด็กอนุบาลให้วาดรูปอะไรให้วาดรูปบ้านในฝันเนี่ยครับก็จะมาเป็นหน้าจั่วมีปล่องไฟอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูมินิมอลแล้วก็สื่อถึงง่ายๆก็เลยเลือกเอาเชฟของจั่วนะครับมาเป็นภาษาในอาคารนี้แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือทางเจ้าของก็บีฟกับเราว่าอยากได้อะไรที่ดูญี่ปุ่นด้วยแล้วเราเองครับก็มีความรู้สึกว่าความเป็นบ้านในแนวตั้งเนี่ยน่าจะสื่อสารด้วยไอเชฟแบบนี้ที่มันมาเกาะก่ายด้วยกันคือด้วยบริบททั้งสถานที่เองทั้งเจ้าของเองทั้งเราเองก็เลยกลมกล่อมว่าให้ลงตัวว่าให้เป็นรูปเชฟนี้อย่างเงี้ยครับแล้ววิธีการที่เราเลือกมาแก้ปัญหาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีส่วนของระแนงเหมือนกันแหละครับแต่ว่าการจัดตำแหน่งของระแนงว่ามันต้องอยู่ตรงไหนบ้างหรือรูปแบบของมันจะเห็นว่าบางทีเนี่ยมันก็ยิงยาวไป2ชั้นนะบางทีก็เป็นชั้นเดียวผอมบ้างกว้างบ้างเงี้ยมันมีวิธีคิดยังไงฮะไอตัวจั่วเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำจั่วหน้าตาเหมือนกันเลยแล้วเราก็เอามาติดเป็นพืชหรืออะไรเงี้ยครับมันก็ดูปลอมอะดูมันก็จะเป็นทุกชั้นก็จะเหมือนกันหมดมันเหมือนเป็นพีชไปเลยเป็นหมู่บ้านจัดสรรทื่อๆไปหน่อยเราต้องการให้มันดูเป็นเมืองแต่ดูคล้ายๆกันไม่ได้คอนทราสต์กันแต่ให้ดูแบบมันต่างกันนิดนึงแต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมาลิสต์ว่าความเป็นไปได้มันมีอะไรบ้างก็คืออย่างเริ่มต้นเลยก็คือจะเห็นว่าอย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นจั่วสูงคล่อม2ชั้นนะครับหรือก็มีบางอันเป็นจั่วที่กินแค่ชั้นเดียวแต่ถ้าจะเป็น3ชั้นเนี่ยมันก็ดูประหลาดไปแล้วมันก็จะเยอะไปเพราะว่าเราต้องมองว่าครับที่นี่มี5ชั้นใช่ครับถ้า3ด้วย proportion มันจะหมดตึกแล้วมันจะหมดตึกครับแล้วทีนี้ความลึกเนี่ยมันก็จะมีว่าแบบสัก30 เซน60 เซนเพื่อให้ลงกับขนาดของไม้ความลึกคือหมายถึงระยะจากระแนงมาถึงตรงนี้ที่เรายืนอยู่ใช่ครับมันมีระยะห่างกันด้วยใช่ครับมีที่เลือก30 60 90 เมตร 20อย่างเงี้ยครับแล้วก็นอกจากความลึกแล้วก็จะมีเรื่องระแนงครับมันจะมีสัดส่วนที่เล็กกับใหญ่นะครับก็คือเล็กเนี่ยเราตั้งใจว่าเอาไว้บังคอมเพรสเซอร์แอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้บังเสื้อผ้าที่ตากครับซึ่งเราก็จะมีห้องที่ห้องน้ำอยู่ซ้ายบ้างขวาบ้างไอตัวเนี้ยมันก็จะมีการอยู่ขวาบ้างซ้ายบ้างด้วยมีการกลับระแนงด้วยมีการกลับกันไปกันมาแล้วก็ในสุดท้ายเนี่ยไอตัวระแนงดึงตัวเนี้ยครับที่เป็นโครงนี่ขยับไปด้วยเนี่ยครับมันก็จะมีการหันเข้ากับหันออกด้วยครับถ้าเรามองจากขวามือมาชิ้นเนี้ยก็จะย้อนสายตามันจะดูทึบแต่ตัวเนี้ยจะเป็นสอดรับกับสายตาจะมองทะลุแล้วโป่งไอความแบบนี้ครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยพอเอามาทำรวมๆเนี่ยมันจะให้มิติที่มากขึ้นด้วยให้มีความยื่นหุบแล้วก็มีโป่งบ้างไม่โป่งบ้างเสริมเข้ามาอีกเนี่ยครับคือตอนแรกถ้าดูเผินๆเรานึกว่าระแนงก็เป็นตั้งๆธรรมดาใช่ครับแต่จริงๆแล้วจะเห็นว่ามันบิดเฉียงอยู่ก็จะเห็นแล้วว่ามันทำให้เกิดวาไรตี้ของไอตัวจั่วนี้ที่มันมีความหลากหลายเลยแล้วเรื่องของวัสดุที่เราใช้เราเลือกวัสดุเป็นอะไรที่จริงๆไอตรงนี้แน่นอนว่ามันเจอแดดเจอฝนชัดเจนเลยอะไรที่มันจะทำให้แบบคงทนอยู่ได้แล้วก็ดูไม่เก่าไม่โทรมเป็นไม้ผสมกับโพลีเอทิลีนครับมันก็จะมีสีเนี่ยอยู่ในเนื้อไม้เลยเวลาโดนแดดเผาไปแล้วเนี่ย
มันจะซีดไม่เกิน 10%ครับแล้วก็เท็กเจอร์จะมีความด้านเหมือนไม้จริงมากที่สุด ตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วแหละว่าจริงๆตัวฟาสาดด้านหน้านี้มันถูกออกแบบมา เพราะว่ามันแก้ปัญหาเรื่องของภาพลักษณ์อพาร์ตเมนต์แบบเดิมๆเดี๋ยวอยากจะให้เข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากข้างล่างก่อนเลย ครับ แต่เราลงทางนี้คงไม่ได้นะ ไม่ได้ ถ้าเป็นลงตามทาง เป็นสไปเดอร์แมน เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันครับ ครับ วอลคิเทค ครับ พี่ออกเสียงถูกฮะ ถูกแล้วครับ บางคนชอบเรียกว่า W Architect แล้ว Wall Architect ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือออฟฟิศเราเลยนะ ใช่ครับใช่ครับ คือด้านล่างของฮาชิเป็นออฟฟิศของวินนี่เอง ใช่ครับ อันนี้เป็นโมเดล เป็นโมเดลของฮาชิครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเรื่องของออฟฟิศอะครับก็คือผมมารู้จักกับพี่เจ้าของนะครับ แล้วทีนี้ค่ะพี่เขาก็มีงานออกแบบตัวเนี้ยให้เราทำซึ่งตอนนั้นเรายังใช้ชื่อว่า Octane Architect อยู่ครับ เคยได้ยินอยู่ ครับแต่ว่าในจังหวะนั้นนะครับพี่พาร์ทเนอร์อีกท่านหนึ่งอะครับไปทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าเครื่องดื่มครับที่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Walkitech แทนดังนั้นโมเดลที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยครับก็จะมีทั้งอันที่เป็นของ Octane แล้วก็ Walkitech ปนกันนี่ครับ อันนี้ได้รางวัลด้วย ใช่ครับ อันนี้รางวัลล่าสุดที่เราได้จาก Architizer ครับเป็นดีไซน์แมกกาซีนที่นิวยอร์กครับได้2อันเลยก็คือเป็นหลังนี้ครับ YAO Residence ครับแล้วก็ตัว Hashi Service Apartment ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ สุดยอดเลยได้รางวัลด้วยนะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าตรงนี้มองเข้ามานึกว่ามันเป็นส่วนแบบล็อบบี้รับรองสำหรับเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นี้แต่จริงๆไม่ใช่ ใช่คือคนอ่ะเข้าใจอย่างนั้นบ่อยครับ ก็จะมีเข้ามา เราก็จะเจอ ถามเยอะ อย่างผมกับน้องโจ๊กเงี้ยก็จะเจอมาแล้วเขามี Messenger มาส่งของมาแล้วเคอรี่มาบางทีก็บอกให้น้องๆไปรับแขกหน่อย เราก็ต้องทำนะ เพราะเรามาอาศัยเขาอยู่ด้วยนะ นี่อาศัยคนนี้เนี่ยมาเจอพี่คนนี้นิดนึง อันนี้คือเป็นพี่อะไรครับ สวัสดีก่อนครับ ครับสวัสดีครับ นี่คือพี่ขจีครับ ครับผม เป็นช่างระดับปรมาจารย์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลังจากที่แบบว่าสำเร็จท่องยุทธภพมานานแล้วครับ ถึงเวลา พี่วางมือแล้ว วางกระบี่ วางกระบี่ วางกระบี่ครับ ลองมาทำธุรกิจของตัวเองบ้างครับ ก็เริ่มต้นจากฮาชินี่เป็นโครงการแรก แล้วทำไมถึงให้ทางวินเนี่ยมาออกแบบฮาชิให้ได้ ครั้งแรกไปเจอกันได้ยังไงพี่ หน้าตาครับ เอาดูเกาหลีอย่างนี้เหรอพี่ พอดีตัวพี่เนี่ยทำงานรับใช้ทางสถาปนิกมาเยอะ 20 กว่าปีกับ 30 ปี ครับ พอเราไปเห็นโมเดลเห็นงานแล้วก็เก็ตเลยว่าน้องคนนี้น่าจะมีฝีมือคือพี่มองว่าความสบายใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จริงพี่ ใช่ครับ จะดีไม่ดีแต่มันดีในความรู้สึกของเราคนอื่นจะมองยังไงเราไม่สนใจเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้ทำมีเพื่อนร่วมงานดีๆก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ครับผม โอเค วันนี้ขอเดินดูชมทั่วฮาชิหน่อยนะครับพี่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ครับผมฝั่งเนื้อฝั่งตัวพี่มากกว่าครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอาจารย์ ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวให้บินพาขึ้นไปดูด้านบนกันครับ ครับ ที่นี่มันมีกี่ชั้นกี่ยูนิตอ่ะ มีทั้งหมด 5 ชั้นครับ แต่ในชั้นล่างก็จะโดนออฟฟิศจับจองบริเวณแถวหน้าไปแล้วนะครับทำให้ ออฟฟิศเราเองนี่แหละ ออฟฟิศผมเอง กินพื้นที่ นะครับ ไป ทำให้มันเหลือทั้งหมด 34 ยูนิตครับครับ เป็นห้องขนาดประมาณ 24 ตารางเมตรเป็นหลักครับ แล้วก็จะมีห้องขนาดประมาณ 44 ตารางเมตร เป็นไทป์ที่ใหญ่ที่สุดครับ แต่จะมีแค่ 3 ห้อง รูปแบบแปลนก็คือโถงตรงกลางนี้มีโถงลิฟต์ ใช่ครับ แล้วก็บันไดตรงกลางนี้ก็คือยาวขึ้นไปเลยถึงชั้นที่ 5 ถึงชั้นที่ 5 ครั แล้ บ วก็แตกออกอย่างนี้ ครับ ก็คืออันนี้ถือว่าจะเป็นส่วนที่มีห้องแค่2ห้อง ใช่ครับ ไหม อันนี้ก็จะ แล้วตรงนี้ มีแค่ ก็จะเป็น 2ห้อง ยาวหน่อย ใช่ครับ อ่า คือเรื่องของโถงบันไดนะครับ เราก็อยากให้ห้องมันเยอะๆ เอาจริงๆไงใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้พอห้องมันเยอะๆเนี่ยทำให้ลิฟต์ของเราอะครับต้องมาอยู่ที่ชานพักของบันได เพื่อจะทำให้ห้องมันไม่หายครับ จะว่าไปมันก็แปลกนะเพราะว่า แปลกครับ ถ้าเกิดเราดูโรงแรมหรือทั่วไปอ่ะ ใช่ คือเปิดลิฟต์มามันก็ต้องเป็นชั้นห้องพักอะนะ ใช่ ไอ้ ครั นี่ บ ลิฟต์มาอยู่ตรงชานพักว่ะ โถงลิฟต์กับชานพักมาแชร์กันครับแล้วห้องก็ได้ครบตามที่เจ้าของต้องการ แต่ทีนี้ห้องมันแน่นๆ แล้วดูไม่มีอะไรอ่ะคนก็เซ็งดูแบบเซ็งๆดูธรรมดาใช่ไหมครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาอิเลเมนต์จั่วที่อยู่ข้างนอกอะครับเราเอามาใช้ข้างในได้ แค่นี้มันก็มีคาแรคเตอร์
มี CI เป็นภาพจำของคนถ่ายรูปชอบคนจีนเนี่ยชอบมากแล้วมาถ่ายรูปกับซุ้มนั่งตรงนั้นตรงนี้ทีแล้วอย่างที่พี่การเห็นก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นมืดแต่พอเราจะเดินทะลุออกไปข้างๆมันจะสว่างไงครับคือผมเคยมีประสบการณ์ในการตอนเป็นนักศึกษาผมก็อยู่หอมาหลายๆปีนั่นแหละผมรู้สึกว่ามันจะจำเจเวลาเราเดินเข้าหออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดูเหมือนกันไปหมดอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเราก็เลยว่าถ้าเกิดเป็นทางสัญจรแนวตั้งนะจะเป็นสีดำถ้าเป็นแกนนอนเป็นสีขาวมันจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็อยู่ในห่วงของความเป็นสีขาวบ้างดำบ้างสลับกันไปอย่างเงี้ยครับเพิ่มลูกเล่นไม่ให้ดูเป็นทางเดินก๋วยเตี๋ยวหลอดยาวๆเหมือนเป็นการตัดแบ่งสเปซครับโทนสีอย่างผนังเนี่ยมันเป็นเทาเข้มแล้วไฟมันก็จะเห็นได้แต่ตรงแค่ตรงส่วนของบันไดนะใช่แต่พอแตกออกในส่วนของโถงห้องพักพื้นนี่คือกระเบื้องก็คือจะเป็นแบบขาวเลยใช่ครับเรื่องของความรู้สึกก็มีผลเหมือนกันแล้วในส่วนของบันไดทำไมเราถึงออกแบบให้เป็นบันไดแบบนี้มีการซ่อนไฟไว้อยู่แล้วก็อย่างตัวราวกันตกเนี่ยก็คือใช้เป็นกระจกใสคือพยายามจะเหมือนกับว่าให้มันเหมือนไม่มีราวกันตกเลยด้วยซ้ำใช่ไหมใช่ครับอาจจะชอบอะไรที่ดูมินิมอลเรียบร้อยไม่ชอบแบบว่าสมมติว่าทำราวกันตกก็ต้องมีเหมือนกับตัวจับฟิตติ้งเป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมมายึดมาเกาะให้ดูเป็นสไปเดอร์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้กระจกมันเสียบหายลงไปในแม่บันไดเลยครับเราก็ทำเป็นบันไดปูนแล้วเราก็ทำเป็นซองเหล็กครับมาประกบข้างแล้วก็สอดกระจกลงไปครับส่วนไอ้ฝั่งเนี้ยถ้าเกิดเราทำชนผนังไปเลยเนี่ยมันก็จะดูไม่มีอะไรครับตอนแรกเราก็เคยคิดว่ารูนี้จะเอาใหญ่ๆหน่อยแต่พอเรามาเดินดูเราก็กลัวว่าคนจะเท้าตกลงไปหรือเปล่าอะไรนะครับพอเราเหลือสักประมาณ5 เซนเนี่ยผมคิดว่ามันก็ปลอดภัยคนไม่น่าจะตกไปได้แล้วก็มีไฟเป็นเหมือนกับว่าบันเดอรี่ให้เขารู้ว่ามันลอยอยู่นะมันต้องระวังมันลอยอยู่เลยครับก็ถือว่าในส่วนของบันไดคือเราก็อยากจะโชว์ความเป็นขั้นความเป็นสเต็ปเหมือนกันนะใช่ครับแล้วก็ให้มันล้อเป็นพับผ้าเลยฟินิชชิ่งข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเราก็ล้อกันครับเป็นลามิเนตลายไม้เอามาแปะให้รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับบันไดเป็นท่อนไม้ล้อกันไปก็คือตรงนี้ก็คือจะเห็นว่าไอ้ตรงท้องของมันนะทำให้เป็นฟิลเหมือนเป็นไม้หมดเลยเหมือนกันคือเวลาดูภาพนิ่งที่เนี่ยมันจะมีความเหมือนเป็นอิลลูชันดวงตานิดนึงนะใช่สวยดีเดี๋ยวเราไปดูในห้องพักบ้างเริ่มที่ไทป์แรกก่อนเลยนะครับไทป์นี้ก็คือเป็นไทป์ A ครับเป็นห้องที่เล็กที่สุด1,500 บาทต่อเดือนโอเคอย่างประตูเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นจั่วอย่างเดียวมันจะมีการทำเป็นซี่ๆแบบนี้ด้วย ซึ่งมันคือรูปแบบของระแนงที่อยู่ภาษาด้านหน้าเลยครับใช่เลยครับไอภาษาทางสถาปัตยกรรมที่เราเห็นข้างนอกครับถ้ามันอยู่ข้างในแล้วมันสามารถทำให้คนรู้สึกว่าเราอยู่ในอาคารนี้นะนั่นแหะเป็นสิ่งที่ผมชอบถือว่าเหมือนเป็นการย้ำใช่ย้ำภาพจำมาเรื่อยๆใช่ครับเนี่ยบิวอินก็มีหัวเตียงก็ยังมีหัวเตียงก็มีและในส่วนของบิวอินต่างๆพวกนี้ก็คือพยายามทำให้มันดูคลีนแต่จริงๆความตั้งใจก็คือให้มันมินิมอลเลยแหละจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่ามันต้องมินิมอลหรือไม่มินิมอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าเหมือนเราอยากนำเสนออะไรครับแล้วก็ให้มันเป็นอย่างนั้นไปเลยอย่างเช่นสมมติว่าเราจินตนาการว่าอันเนี้ยมันคือซุ้มจั่วนะเราก็ออกมาเป็นซุ้มจั่วแต่นั้นในภาพในหัวเรามันไม่ได้มีมือจับถูกไหมครับนั้นเราก็เลยใช้เป็นการแบบที่มันเป็นกดกระเด้งอย่างเงี้ยครับจริงๆส่วนหนึ่งก็คือเราก็ไม่เป็นดิเวนอมนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยมันต้องเห็นอันนี้ก็ต้องยอมไปใช่ไหนคือถ้าคิดจะซ่อนแล้วก็ต้องเก็บให้มันเก็บให้หมดนี่ก็โชคดีด้วยจริงๆก็คือมีพี่จีซึ่งเขาเป็นช่างแล้วเขาก็สามารถทำในสิ่งที่เราวาดภาพได้ออกมาได้เป็นของจริงซึ่งมีส่วนสำคัญมากเลยครับคือสถาปนิกเองผมว่านะก็คือนักทฤษฎีแหละเราก็คิดว่าน่าจะได้นะบางทีเราฟุ้งเราก็ไม่รู้นะใช่ครับมันได้จริงไม่จริงอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีผู้รับเหมามีช่างที่ดีมาคอนเฟิร์มเราว่าเฮ้ยมันได้จริงๆทำแบบนี้สิอย่างเงี้ยครับก็เป็นการแบบต่อยอดเลยครับจากส่วนตรงนี้ด้านในเข้าไปนี่มีอะไรบ้างฮะตอนนี้ก็จะเป็นส่วนเซอร์วิสแล้วครับก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็ประตูบานนี้นะครับสำหรับออกไปตากผ้าหรือว่าเซอร์วิสแอร์นะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไทป์ที่2กันต่อใช่ครับ
ที่ชั้น 4 อันนี้เป็นไทป์ที่ 2 ที่วินจะพามาดู ครับไทยนี้ก็เป็นเรียกว่าไทยที่เต็มเร็วที่สุดครับ เพราะว่ามันอยู่กับฟาสาดมีระเบียงครับคนชอบ อันนี้ขนาดเท่าไหร่ฮะ ก็เท่าๆกันครับประมาณ24เท่าๆกัน 24 ตารางเมตร แต่ว่าส่วนของห้องน้ำก็จะเอาไว้อยู่ด้านหน้าเลย ใช่ครับเพราะคล้ายๆโรงแรมครับห้องน้ อ่า ำเพราะว่าเราอยากให้หน้าต่างตัวนี้มันกว้างไม่อยากให้ห้องน้ำมาบัง เป็นไทป์ที่เราจะเห็นด้านหน้าของตัวอาคาร ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นคีย์หลักที่เราคุยกันมาตั้งแต่ทีแรกว่าแนวคิดของเราต้องการแก้ปัญหาตรงนี้เลย ใช่ครั ซึ่ บ งพอมันใช้งานจริง อันนี้พี่อยากจะรู้เหมือนกันว่าวินว่ามันตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่ามันตอบโจทย์มากครับเพราะว่าไอ้ระแนงพวกเนี้ยฝั่งเนี้ยผมก็แผนว่าแผงใหญ่เนี่ยเอาไว้บังเสื้อผ้านะแผงเล็กไว้บังคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ได้ผลนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพอฟาสาดเรามีความโดดเด่นนะผมว่ามันดึงความสนใจ คนจะไม่ได้อยากมองทะลุเข้าไปครับคนก็ดันโดนไอ้ความสวยของจั่วๆพวกเนี้ยดักสายตาไว้ก่อนเงี้ยครับ คือเขาก็จะจบว่าจั่วนี้มันสวย ใช่ครับไม่ได้สนใจข้างใน ถ้าเราจากคนที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันประมาณ 3 แบบครับแบบหนึ่งก็คืออย่างเราเนี่ยครับผมเรียกว่าห้องที่อยู่ระหว่างระแนงคือเราจะเห็นพื้นของห้องข้างล่างครับและจั่วของห้องข้างบนนะครับแล้วก็จะมีคนที่อยู่บนหัวจั่วเมื่อมองออกมาจากนอกห้องนะครับจะเจอจั่วแต่ไม่เจอระแนงเพราะคือหัวของคนนี้ครับที่ขึ้นไปปูดห้องข้างบนครับแล้วก็จะมีประสบการณ์ในแบบหนึ่งก็คือคนที่เห็นพื้นที่อยู่ข้างล่างดังนั้นน่ะไอ้นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่แรนดอมนะครับแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันถ้าคิดได้ง่ายว่าพี่เป็นคนต้องมาเช่าที่บ่อยๆอ่ะวันนี้พี่เช่าห้องนี้แล้วมันก็มีเหตุผลที่ทำให้พี่อยากจะลองอีกห้องนึงนะลองเปลี่ยนได้ครับถ้าสัญญาหมดอยากเปลี่ยนได้มันก็มีดีเทลนะอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต่อยอดวัสดุของพวกนี้ครับเนี่ยพอจับแล้วมันมีความเดี่ยวดึงดังได้นะครับแต่จริงๆมันแข็งแรงครับมันคือการเอาวัสดุที่เป็นพวกไม้ PE พวกนี้ครับสอดเหล็กเข้าไปตอนติดตั้งที่เป็นการเฉียงเพื่อให้เข้าสโลปเนี่ยมีความยากมากครับต้องให้เครดิตว่าช่างเนี่ยเก่งมากที่ทำให้สโลปของตรงนี้มันบรรจบกันพอดีดังนั้นเราจะเกิดดีเทลที่ตัวนี้ครับขึ้นไปชนกับไม้โดยที่ไม่ต้องมีเพลทห้อยลงมาติดมีเส้นคาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าทึ่งเหมือนกันที่ช่างเขานำเสนอวิธีนี้กับเราอย่างเงี้ยครับหาเรื่องเหมือนกันนะเราหาเรื่องยากเหมือนกันเลยนะเนี่ยแต่ในส่วนของการกันแดดอะไรก็คือโอเคใช่ครับเพราะมันได้ผลครับเป็นชายคาที่ยื่นออกไปกันอยู่แล้วด้วยใช่ครับเหมือนนั่นเลยที่เราเห็นแดดที่เข้ามาเนี่ยครับแล้วก็เห็นว่ามันก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ส่วนหนึ่งตัวนี้ครับมันหันหน้าเข้าสู่ทิศใต้ด้วยครับครับทิศใต้แดดมันจะไม่สอดเข้ามาลึกครับไม่เหมือนออกตกที่มันจะทะแยงเข้ามาโอเคนี่ก็เป็นส่วนของดีเทลที่แบบละเอียดมากแล้วก็ต้องแบบนับถือทั้งในส่วนของสถาปนิกแล้วก็ช่างด้วยที่สุดยอดจริงเดี๋ยวเราไปดูอีกไทป์หนึ่งฮะซึ่งก็เป็นไทป์ใหญ่สุดแล้วใช่ครับมาถึงไทป์สุดท้ายแล้วนี่คือห้องที่ใหญ่ที่สุดใช่ครับพื้นที่เท่าไหร่ครับประมาณ44ตารางเมตรตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็จะใหญ่กว่าคนอื่นครับแล้วก็เป็น one bedroom เลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของนั่งเล่นครับก็แบบนั่งดูทีวีมีโต๊ะทำงานได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ระเบียงเนี่ยก็ใหญ่มากมันก็เห็นชัดนะว่าถ้าเกิดคนที่เขามาเช่าอยู่ยาวๆตรงนี้มันทำงานได้จริงจังนะจริงครับผมเองยังมีแผนจะมาเช่าเลยครับ ใช่ครับห้องนี้นี่เช่าเท่าไหร่ฮะอันนี้เดือนละ 17,000 ครับ 17,000 ครับในส่วนของห้องน้ำก็จะเห็นว่างานเราพยายามจะเป็นงานที่เหมือนแบบไม่มีขอบนะใช่พวกกระจกอะไรที่เราติดต่างๆอย่างเคาน์เตอร์ก็ให้มันลอยตัวไว้คือผมมาชอบคุยกับทีมงานว่าดีเทลของเราอะคือดีเทลที่ไม่มีดีเทลเนี่ยเราอยากได้แบบนี้แล้วก็ได้แบบนี้ก็จบแล้วเราไม่ต้องโชว์แบบนี่คือเหล็กนะจ๊ะนี่ไม้นะจ๊ะเข้ากัน นี่รอยจ้อยสวยไหมล่ะนี่คือดีเทลที่ประกาศตัวเองว่าดูชั้น4ชั้นคือดีเทลที่ปานีตนะแต่ของผมคือก็ไม่ต้องดูหรอกครับก็ให้มันหายไปนั่นแหละแล้วก็มาสนใจว่ามันเป็นจั่วเป็นรูปนั้นรูปนี้ที่เราตั้งใจนำเสนออย่างเงี้ยครับซึ่งแบบนี้จริงๆก็มันก็จะตั้งคำถามให้กับคนดูประมาณนึงนะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันถึงอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยขอไปดูห้องนอนสักนิดนึงครับนี่เป็นส่วนห้องนอนครับแล้วก็นี้เป็นหน้าต่างเปิดได้
ห้องนอนซึ่งอยู่ในห้องไทป์ขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะ ใช่ครับ ก็มันก็จะมีเป็นห้องนอนที่แยกออกมาตรงนี้เลยและตรงนี้ที่เห็นก็คือเป็นระเบียงนี่เราเปิดหน้าต่างออกมาอย่างนี้ได้ ตรงนี้ก็จะมีไฟที่ซ่อนอยู่ ใช่ครับจริงๆมันก็เป็นเรียบๆครับมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะแต่งหน้าครับแล้วก็มีไฟตรงเนี้ยที่เปิดจากหัวเตียงได้อย่างเวลานอนก็จะหลับแล้วก็มึงไปปิดไม่ต้องลุกขึ้นมาไม่ต้องมาปิดไฟข้างหน้า เจนนี้ก็เห็นในภาพนิ่งที่ถ่ายมาน่ารักดีนะ ใช่ครับวันนี้ลูกค้าชอบครับแบบมานั่งเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบนั่นมันอยู่คาเฟ่อะผมว่าอยู่ตามคาเฟ่ตามอารีตามอะไรอย่างเงี้ย ดีฮะก็ใครที่สนใจฮาชิเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ ครับ ก็อยู่ที่ตรงลาดพร้าวซอย3แยก3 ใช่ครับ จริงๆก็ถือว่ามาง่ายสะดวกนะ มาง่ายครับ ให้วินพูดถึงความรู้สึกที่เราได้ออกแบบโครงการนี้หน่อยเพราะมันก็ถือเป็นอันนี้ถือเป็นโครงการแรกๆเลยป่ะ โคร ที่ ง เรา การ ได้ออกแบบ แรกๆเลยครับ ตั้งแต่จบมาเลย แรกๆเลยครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของเราเลยครับไอ้ตึกเนี้ย อ่า แล้วเราก็เรียนรู้กับมันเติบโตขึ้นกับมัน รู้เรื่องใหม่รู้เรื่องการจัดไลติ้งรู้เรื่องดีเทลต่างๆเนี่ยครับโตไปเรื่อยๆจนมันเสร็จมันก็เหมือนเป็นทั้งผลงานที่เรารักที่สุดชิ้นหนึ่งเป็นครูของเราครับแล้วก็ทำให้เรามีชื่อเสียงในอันดับต่อมาก็มีงานที่น่าสนใจเข้ามาหาเรามากขึ้นครับที่สุดและมีบ้านไบโอกับอันเนี้ยครับโครงการที่ประทับใจที่สุด นอกจากฮาชิเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์จะมีห้องพักด้านล่าง 5 ชั้นแล้วนะครับบนดาดฟ้ายังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือบ้านหลังนี้นี่เองซึ่งคนแชร์ในโซเชียลเยอะมาก ใช่ครับเกินคาดจริงๆครับเพราะว่าเป็นงานที่เล็กที่สุดของเราเลยครับแต่ของคนแชร์มากที่สุดครับประมาณ 2,100 แชร์แล้วก็ยอดลิชเนี่ยเกิน 300,000ครับเพจต่างๆ หรือว่าพวกดีไซน์แมกกาซีนเมืองนอกมาขอไฟล์ภาพอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเกินคาดจริงๆครับ เกินคาดมากๆแต่ว่ายังไม่ให้ดูใน EP นี้นะครับรอดูกันหน้า EP หน้าวินยังอยู่กับเราเหมือนเดิมครับเราเจอกันฮะกับบ้านหลังนี้